กลางคืนที่เงียบสงัดลมพัดผ่านหน้าต่างบานสูงของคฤหาสน์ตระกูลแกรนเวลไอรีนแกรนเวลนั่งอยู่ท่ามกลางกองเอกสารที่เต็มไปด้วยแผนผังและสมการเธอคืออัจฉริยะด้านวิศวกรรมไฟฟ้าที่ทุกคนยกย่องแต่ภายในหัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความเหงาครอบครัวที่ร่ำรวยและสังคมที่หวังเพียงผลกำไรทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเครื่องจักรสร้างเงินในคืนนั้นไอรีนก้าวออกจากบ้านเพื่อหนีจากความกดดันเธอตัดสินใจเดินไปยังห้องทดลองลับในชั้นใต้ดินของโรงงานไฟฟ้าที่เธอสร้างขึ้นเองแต่ระหว่างทางกลับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสียงระเบิดดังก้องทั่วตรอกเล็กๆที่มืดมิดไอรีนหยุดชะงักเธอเห็นควันลอยขึ้นมาจากโกดังร้างเธอไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายแต่หัวใจที่อยากรู้อยากเห็นทำให้เธอเดินเข้าไปในโกดังนั้นเธอพบกับหญิงสาวคนหนึ่งอัญญานักเดินทางผู้เต็มไปด้วยพลังชีวิตอัญญากำลังพยายามดับไฟจากเครื่องยนต์พลังงานไอน้ำขนาดเล็กที่ดูเหมือนจะระเบิดเมื่อครู่คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมอัญญาเรียกไอรีนที่ยืนมองอยู่จากมุมห้องไอรีนลังเลแต่สัญชาตญาณของนักประดิษฐ์ในตัวเธอกลับชนะเธอพุ่งเข้ามาใกล้และช่วยอัญญาหยุดระบบที่เสียหายขณะที่ทำงานร่วมกันไอรีนประหลาดใจกับวิธีคิดของอัญญาหญิงสาวคนนี้ไม่ได้มีพื้นฐานทางวิศวกรรมแต่กลับสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีง่ายๆและสร้างสรรค์หลังจากทุกอย่างสงบลงอัญญาหันมาหาไอรีนและพูดว่าขอบคุณนะถ้าไม่มีคุณฉันคงต้องพังงานนี้ซ้ำอีกไอรีนมองหญิงสาวตรงหน้าเธอสวมชุดเดินทางเก่าๆที่มีรอยขาดเล็กน้อยใบหน้าเปื้อนเขม่าดูซนแต่แววตากลับส่องประกายเหมือนคนที่มองเห็นความงดงามในทุกสิ่งแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ไอรีนถามเสียงเย็นชาฉันกำลังลองสร้างบางอย่างเพื่อช่วยชุมชนที่ฉันอาศัยอยู่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยอัญญาตอบพร้อมรอยยิ้มคุณจะช่วยชุมชนด้วยเครื่องไอน้ำที่ใกล้ระเบิดแบบนี้ไอรีนประชดแต่ลึกๆเธอกลับรู้สึกทึ่งในความตั้งใจของอีกฝ่ายในคืนนั้นทั้งสองเริ่มพูดคุยกันอัญญาเล่าถึงชีวิตนักเดินทางที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแต่เธอกลับมองเห็นความสวยงามในทุกสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ที่ส่องแสงอ่อนๆหรือแม้แต่เสียงลมที่ผ่านไปไอรีนแปลกใจเธอไม่เคยพบใครที่มองโลกในแง่ดีและเต็มไปด้วยพลังเช่นนี้มาก่อนในขณะที่ทั้งสองกำลังจะจากกันอัญญาหันมาและพูดว่าคุณน่ามีของขวัญที่พิเศษมากแต่อย่าให้ความกลัวหรือความโดดเดี่ยวมาปิดบังแสงของคุณเลยคืนนั้นไอรีนกลับไปพร้อมกับความรู้สึกแปลกใหม่อัญญาทำให้เธอรู้สึกว่าบางทีแสงที่เธอต้องการอาจไม่ได้มาจากเครื่องจักรที่เธอสร้างแต่มาจากหัวใจของคนที่เธอพบเจอรุ่งเช้าแสงอาทิตย์ส่องผ่านม่านบางๆในห้องทดลองเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของเมืองอัญญาเดินไปรอบๆห้องด้วยความประหลาดใจขณะที่เธอจ้องมองสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่วางระเกะระกะนี่เป็นที่ทำงานของคุณเหรอดูเหมือนโรงเก็บเศษเหล็กเลยนะอัญญาหัวเราะเสียงใสไอรีนเงยหน้าจากสมุดจดมันไม่ใช่เศษเหล็กมันคือประวัติศาสตร์ของนวัตกรรมน้ำเสียงของเธอหนักแน่นโอ้งั้นฉันคงอยู่กลางประวัติศาสตร์ละสิอัญญาพูดพลางยกชิ้นส่วนเครื่องยนต์เล็กๆขึ้นดูไอรีนถอนหายใจเธอเคยชินกับการที่คนมองข้ามสิ่งที่เธอทำแต่ลึกๆแล้วเธออยากให้อัญญามองเห็นโลกในแบบที่เธอเห็นฟังนะอัญญาไอรีนเริ่มพูดพร้อมวางสมุดจดลงฉันมีไอเดียที่จะเปลี่ยนโลกนี่คือแผนการสร้างเครื่องจักรพลังงานสะอาดมันจะผลิตไฟฟ้าจากทรัพยากรธรรมชาติเช่นลมน้ำหรือแม้แต่แสงอาทิตย์อัญญาขมวดคิ้วแล้วมันจะช่วยอะไรได้โลกนี้ยังมีที่ไม่มีแม้แต่
แต่แหล่งน้ำสะอาดมันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหรือไฟฟ้าไอรีนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังมันคือการเปลี่ยนแปลงระบบทั้งหมดเราไม่ควรต้องพึ่งพาพลังงานที่ทำลายโลกเราสามารถสร้างอนาคตที่ยั่งยืนได้อัญญาสายหน้าฟังดูดีแต่โลกมันไม่ง่ายขนาดนั้นฉันเห็นหมู่บ้านที่คนแทบไม่มีข้าวกินไฟฟ้าคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาคิดถึงแล้วคุณคิดว่าความยากจนกับความล้าหลังจะหายไปได้ยังไงถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงไอรีนเถียงกลับการสนทนาเริ่มเข้มข้นขึ้นอัญญามองไอรีนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยคุณเคยลงไปเห็นชีวิตคนธรรมดาจริงๆไหมหรือแค่นั่งคิดแผนอยู่ในห้องทดลองแบบนี้คำพูดของอัญญาทำให้ไอรีนชะงักเธอไม่เคยถูกท้าทายแบบนี้มาก่อนฉันไม่ได้คิดแค่ในห้องทดลองไอรีนตอบเบาๆฉันคิดว่าถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้ให้สำเร็จคนธรรมดาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคนพวกนั้นไม่ได้ต้องการแสงสว่างจากหลอดไฟพวกเขาต้องการความหวังที่จับต้องได้ทั้งสองหยุดนิ่งในความเงียบแต่ในสายตาของทั้งคู่ไม่ได้มีความโกรธเคืองหากแต่เต็มไปด้วยความท้าทายหลังจากผ่านไปสักพักอัญญาถอนหายใจและพูดขึ้นโอเคถ้าคุณเชื่อว่ามันจะช่วยคนได้งั้นพิสูจน์ให้ฉันเห็นสิพิสูจน์ไอรีนเลิกคิ้วใช่เราไปช่วยคนจริงๆกันเถอะคุณมีเครื่องจักรนี้แล้วนี่ไปแสดงให้คนธรรมดาเห็นว่ามันทำอะไรได้ไอรีนรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่คำท้าแต่เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนความฝันของเธอให้เป็นความจริงตกลงไอรีนพูดแต่คุณต้องช่วยฉันด้วยได้เลยอัญญายิ้มพร้อมยื่นมือออกมาถือว่าเป็นข้อตกลงในวินาทีนั้นทั้งสองจับมือกันเหมือนเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายรถม้าคันเล็กที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตเคลื่อนไปตามถนนที่ครุขระไอรีนและอัญญานั่งอยู่ด้วยกันทิวทัศน์รอบข้างเปลี่ยนจากตึกสูงของเมืองใหญ่เป็นทุ่งกว้างและบ้านเรือนเก่าคร่ำคราที่นี่เหรอไอรีนถามพลางมองไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไกลออกไปทำไมมันถึงดูเหมือนย้อนกลับไป1 ศตวรรษเพราะที่นี่ไม่เคยได้รับการพัฒนาอัญญาตอบขณะมองผ่านหน้าต่างไฟฟ้าไม่มีน้ำสะอาดก็ขาดแคลนคนที่นี่ใช้ชีวิตจากมือของพวกเขาเองไม่มีใครสนใจช่วยแต่ทำไมคุณถึงพาฉันมาที่นี่ไอรีนถามเพราะคุณอยากช่วยคนจำได้ไหมนี่คือโอกาสของคุณที่จะทำให้สิ่งประดิษฐ์ของคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคนจริงๆเมื่อทั้งสองมาถึงที่หมู่บ้านเสียงหัวเราะของเด็กๆดังแทรกความเงียบสงบอัญญาพาไอรีนเดินสำรวจพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ดูเหมือนถูกแช่แข็งอยู่ในอดีตหญิงสาวคนหนึ่งกำลังหาบน้ำจากบ่อน้ำที่แห้งเกือบหมดขณะที่ชายชรานั่งซ่อมอุปกรณ์ทำไร่อยู่ใต้ร่มไม้ทุกคนอยู่ได้ยังไงไอรีนถามด้วยน้ำเสียงสงสัยด้วยความหวังอัญญาตอบเรียบในขณะที่ไอรีนยังคงตั้งคำถามในใจอัญญาพาเธอไปพบกับผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อลุงฟรานซ์ชายชรารูปร่างผอมเกร็งแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนี่คือไอรีนนักประดิษฐ์ที่ฉันบอกไว้อัญญาแนะนำนักประดิษฐ์ลุงฟรานซ์มองด้วยสายตาสงสัยคุณจะช่วยพวกเราได้จริงๆหรือเปล่าฉันจะพยายามไอรีนตอบอย่างมั่นใจวันแรกที่ไอรีนเริ่มทำงานเธอพบว่าการสร้างระบบพลังงานไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องง่ายในที่ขาดทรัพยากรเธอพยายามตั้งเสาไฟฟ้าขนาดเล็กแต่ไม่มีใครช่วยเธอคนในหมู่บ้านดูเหมือนไม่ไว้ใจเธอทำไมพวกเขาไม่ช่วยไอรีนบ่นขณะลากสายไฟอย่างทุลักทุเลพวกเขาเคยถูกคนจากเมืองใหญ่หลอกมาแล้วไ
อัญญาอธิบายคนพวกนั้นสัญญาว่าจะช่วยแต่ก็ทิ้งพวกเขาไปอัญญาจึงแนะนำให้ไอรีนเริ่มจากสิ่งเล็กๆเธอพาไอรีนไปช่วยเด็กๆซ่อมจักรยานเรียนรู้วิธีทำขนมปังจากหญิงชราและนั่งฟังเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในคืนหนึ่งขณะนั่งใต้แสงจันทร์ไอรีนถามอัญญาด้วยความสงสัยคุณคิดว่าพวกเขาต้องการอะไรจากฉันจริงๆพวกเขาไม่ได้ต้องการเครื่องจักรพวกเขาต้องการคนที่เข้าใจอัญญาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายคำพูดนั้นทำให้ไอรีนเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดเธอตัดสินใจเลิกมุ่งสร้างสิ่งที่ซับซ้อนเกินไปและหันไปพัฒนาสิ่งที่คนในหมู่บ้านสามารถใช้ได้ง่ายหลังจากผ่านไปหลายสัปดาห์ไอรีนได้ประดิษฐ์กังหันลมขนาดเล็กที่สามารถปั่นไฟฟ้าให้เพียงพอกับบ้านบางหลังในหมู่บ้านการทดลองประสบความสำเร็จชาวบ้านเริ่มช่วยกันสร้างกังหันเพิ่มขึ้นนี่มันน่าทึ่งมากลุงฟรานซ์พูดขณะเปิดไฟในบ้านหลังแรกไอรีนยิ้มแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยิ้มเพราะความสำเร็จของเครื่องจักรเธอยิ้มเพราะเธอได้เห็นแสงสว่างในสายตาของชาวบ้านคืนนั้นไอรีนและอัญญานั่งอยู่ข้างกังหันลมที่หมุนไปตามสายลมเบาๆคุณคิดว่าแบบนี้เรียกว่าความสำเร็จได้ไหมไอรีนถามสำหรับฉันอัญญาพูดพร้อมรอยยิ้มมันมากกว่านั้นมันคือความหวังไอรีนมองอัญญาแสงจันทร์สะท้อนดวงตาของเธอทำให้เธอรู้ว่าการเชื่อมโยงกับคนรอบตัวคือสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อนค่ำคืนหนึ่งใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวไอรีนและอัญญานั่งอยู่ริมลำธารใกล้หมู่บ้านลมเย็นพัดโชยกลิ่นหญ้าสดทั้งสองเพิ่งเสร็จจากงานซ่อมกังหันลมในช่วงกลางวันไอรีนเงยหน้ามองฟ้าส่วนอัญญานั่งเงียบเธอดูเหมือนคนที่มีบางอย่างในใจวันนี้เงียบผิดปกตินะไอรีนเอ่ยขึ้นเธอเหนื่อยเหรออัญญาหันมายิ้มบางๆแต่ดวงตาของเธอไม่ได้สดใสเหมือนเดิมไอรีนอัญญาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาจนแทบจะเป็นเสียงกระซิบเธอเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืนในโลกนี้ไหมคำถามนั้นทำให้ไอรีนหยุดนิ่งเธอไม่เคยได้ยินอัญญาพูดอะไรที่ฟังดูสิ้นหวังแบบนี้มาก่อนหมายความว่ายังไงไอรีนถามอัญญาหลับตาเหมือนกำลังรวบรวมความกล้าฉันเกิดมาในครอบครัวที่จนมากเราไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้ำสะอาดหรือหลังคาที่แข็งแรงตอนเด็กๆฉันเคยฝันถึงวันที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ความฝันนั้นก็พังลงทุกครั้งไอรีนมองอัญญาน้ำเสียงของเธอไม่เหมือนคนที่กำลังโทษโชคชะตาแต่มันเต็มไปด้วยความจริงที่แสนเศร้าแม่ของฉันเสียตอนฉันอายุ12 ปีและพ่อเขาไม่เคยอยู่เลยฉันต้องเดินทางคนเดียวตั้งแต่ยังเด็กหางานเพื่อมีชีวิตรอดฉันเคยคิดนะว่าถ้าฉันเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยเหมือนเธอทุกอย่างคงไม่ยากแบบนี้ไอรีนรู้สึกเหมือนโดนกระแทกด้วยคำพูดเหล่านั้นเธอไม่เคยนึกถึงความลำบากของอัญญาในแบบนี้มาก่อนอัญญาฉันไอรีนพยายามพูดแต่ก็หยุดเพราะไม่รู้จะพูดอะไรดีอัญญาหันมายิ้มไม่ต้องรู้สึกผิดนะฉันไม่ได้พูดเพื่อให้เธอสงสารแค่บางทีฉันก็สงสัยว่าฉันพยายามเพื่ออะไรถ้ามันจะไม่มีใครสนใจสิ่งที่ฉันทำเลยหลังจากนั้นไอรีนเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กน้อยเธอวางมือจากแผนงานที่ยุ่งเหยิงในช่วงค่ำและหันมาใช้เวลาฟังเรื่องราวของอัญญาในเย็นวันหนึ่งอัญญาพาไอรีนเดินไปยังลำธารที่เธอเคยหลบมาพักเวลาที่เหนื่อยจากการเดินทางที่นี่เป็นที่ที่ฉันเคยรู้สึกสงบอัญญาพูดขณะหย่อนเท้าลงในน้ำใสไอรีนมองตามและรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยสัมผัส
เธอรู้ไหมไอรีนพูดขึ้นหลังจากเงียบอยู่นานฉันเคยคิดว่าความสำเร็จคือการสร้างสิ่งที่คนต้องการแต่ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จอาจหมายถึงการทำให้คนที่ฉันแคร์รู้สึกว่าฉันอยู่ข้างพวกเขาอัญญาหันมามองไอรีนยิ้มและพูดต่อถ้าเธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำไม่มีค่าฉันอยากบอกเธอว่ามันไม่จริงเธอช่วยฉันเปลี่ยนมุมมองชีวิตและนั่นคือสิ่งที่ไม่มีเครื่องจักรไหนในโลกนี้ทำได้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มลึกซึ้งขึ้นไอรีนเริ่มเรียนรู้ที่จะวางงานเพื่อใช้เวลากับคนอื่นส่วนอัญญาเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งความช่วยเหลือจากคนอื่นไม่ใช่การทำให้เธอดูอ่อนแอแต่เป็นการสร้างความแข็งแกร่งร่วมกันรถม้าที่ทั้งสองนั่งมาหยุดลงที่ทางเข้าหมู่บ้านเล็กๆซึ่งดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกอีกใบไม่มีแสงไฟไม่มีเสียงเครื่องยนต์และผู้คนดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยกันทุกอย่างชวนให้อึดอัดนี่มันเหมือนเดินเข้าไปในภาพถ่ายขาวดำไอรีนพูดพลางมองไปรอบๆอัญญาพยักหน้าที่นี่เคยมีเหมืองถ่านหินใหญ่ที่สุดในภูมิภาคแต่เมื่อมันหมดลงทุกคนก็ถูกทิ้งไว้กลางความมืดไม่มีใครช่วยพวกเขาได้แต่พวกเราจะช่วยไอรีนพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจทั้งสองเดินเข้าไปในหมู่บ้านแต่กลับไม่มีใครทักทายทุกคนมองมาด้วยสายตาที่ระแวงเด็กๆวิ่งหลบไปหลังรั้วหญิงชราหยุดงานเย็บผ้าและรีบเก็บของหนีพวกเขาดูเหมือนไม่ต้อนรับเราไอรีนกระซิบเบาๆก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วคนที่นี่ไม่ไว้ใจคนนอกอัญญาพูดพร้อมพยายามส่งยิ้มให้ชายวัยกลางคนหนึ่งที่นั่งสูบบุหรี่อยู่เขาแค่พ่นควันออกมาและหันหน้าหนีเมื่อทั้งสองเดินไปถึงลานกลางหมู่บ้านอัญญาพูดขึ้นเสียงดังทุกคนฟังฉันหน่อยได้ไหมไม่มีใครตอบเรามาที่นี่เพื่อช่วยพวกคุณไอรีนพูดเสริมแต่เสียงของเธอสะท้อนในความว่างเปล่าไม่นานชายวัยกลางคนที่ดูจะเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวบ้านก้าวออกมาเขามองพวกเธอด้วยสายตาเย้ยหยันพวกคุณจะช่วยยังไงเอาไฟฟ้าจากเมืองใหญ่มาให้เรานั่นมันแค่คำสัญญาของคนที่ผ่านมาหลอกพวกเราทั้งนั้นแต่เราไม่ใช่คนพวกนั้นไอรีนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและทำไมเราต้องเชื่อคุณชายคนนั้นถามกลับคนพวกคุณพูดเสมอว่าจะช่วยแต่ทุกครั้งมันจบลงที่พวกเราต้องสูญเสียมากกว่าเดิมในคืนนั้นไอรีนและอัญญานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มืดสนิทอัญญามองไอรีนที่กอดสมุดจดไว้แน่นดูเหมือนคำพูดที่สวยหรูของเราจะไม่มีความหมายกับพวกเขาไอรีนพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าเธอคิดว่าฉันจะบอกว่าไม่เป็นไรเราค่อยลองใหม่ไหมล่ะอัญญาพูดพร้อมหัวเราะเบาๆก็คงไม่ไอรีนพูดพลางเงยหน้ามองฟ้าแต่ฉันไม่อยากยอมแพ้ฉันรู้ว่าเราทำได้อัญญามองไอรีนแล้วยิ้มงั้นก็ต้องพิสูจน์ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการกระทำวันรุ่งขึ้นไอรีนเริ่มต้นแผนใหม่เธอใช้ชิ้นส่วนเล็กๆจากรถม้าและแบตเตอรี่ที่พกติดตัวมาสร้างไฟฉายมือหมุนเครื่องกำเนิดแสงแบบง่ายๆนี่คืออะไรเด็กคนหนึ่งถามอย่างสงสัยเมื่อไอรีนเปิดไฟฉายให้ดูมันคือไฟฉายไอรีนตอบพร้อมยิ้มและเธอสามารถสร้างมันเองได้ถ้าอยากลองเด็กชายลังเลแต่เมื่ออัญญาเข้ามาช่วยพูดและยิ้มให้เด็กคนนั้นก็เริ่มสนใจเขาหมุนมือจับและเห็นแสงไฟเล็กๆสว่างขึ้นจากหลอดไฟไม่นานเด็กๆคนอื่นๆก็เข้ามารวมดูพวกเขาเริ่มหัวเราะและจับจ้องแสงไฟที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในอีกไม่กี่วันต่อมาชาวบ้านเริ่มเปิดใจและมาพูดคุยกับไอรีนและอัญญามากขึ้นอัญญาช่วยแนะนำไอรีน
ให้กับหัวหน้าหมู่บ้านอีกครั้งสิ่งที่พวกคุณทำให้เด็กๆมันน่าประทับใจหัวหน้าหมู่บ้านพูดแต่พวกเรายังสงสัยอยู่ดีว่าคุณจะช่วยเราได้ในระยะยาวหรือเปล่าเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อขายฝันไอรีนพูดด้วยความจริงจังเราอยากให้พวกคุณเข้าใจว่าพวกคุณสามารถสร้างพลังงานด้วยตัวเองได้เราไม่ได้ให้แค่แสงไฟแต่ให้ความรู้ที่พวกคุณสามารถต่อยอดได้ในท้ายที่สุดชาวบ้านเริ่มเห็นความจริงใจและตั้งใจของทั้งคู่ไอรีนช่วยสร้างกังหันลมเล็กๆที่หมุนเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับลานกลางหมู่บ้านขณะที่อัญญาช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านและไอรีนในห้องทดลองเล็กๆที่สร้างขึ้นจากวัสดุรีไซเคิลในมุมหนึ่งของหมู่บ้านไอรีนกำลังก้มหน้าก้มตาเชื่อมสายไฟและขันน็อตบนเครื่องกำเนิดพลังงานต้นแบบเสียงเครื่องมือโลหะกระทบกันก้องในความเงียบครั้งนี้มันต้องได้ผลไอรีนพูดกับตัวเองขณะกดสวิตช์เปิดเครื่องแต่แทนที่จะเกิดเสียงของเครื่องจักรที่ทำงานกลับมีเพียงเสียงปังพร้อมควันสีเทาที่พวยพุ่งขึ้นไม่ไอรีนร้องออกมาเธอทิ้งไขควงในมือและสุดตัวนั่งกับพื้นอัญญาที่นั่งมองอยู่ห่างๆเข้ามาหาเธอพร้อมรอยยิ้มที่แฝงความเข้าใจไอรีนเธอควรหยุดพักบ้างนะฉันว่ามือของเธอเริ่มสั่นแล้วฉันหยุดไม่ได้ไอรีนพูดพลางมองเศษซากเครื่องต้นแบบชาวบ้านไว้ใจฉันและฉันบอกพวกเขาว่ามันจะใช้ได้แต่ดูสิทุกอย่างมันล้มเหลวตลอดหลายวันไอรีนพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดทีละจุดแต่ทุกครั้งที่เปิดเครื่องผลลัพธ์กลับเหมือนเดิมล้มเหลวชาวบ้านเริ่มแสดงความกังวลเราคิดว่าคุณทำได้เสียงหนึ่งดังขึ้นแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ก็อย่าเสียเวลาเลยคำพูดเหล่านั้นแทงใจไอรีนเธอเริ่มปลีกตัวออกจากทุกคนและจมอยู่กับการทำงานจนดึกดื่นอัญญาเห็นสภาพของไอรีนแล้วเริ่มเป็นห่วงเธอเดินเข้าไปในห้องทดลองที่มืดสลัวไอรีนยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังไอรีนอัญญาพูดพลางวางมือลงบนไหล่ของเธอจะไม่ไปถึงไหนถ้าเธอยังโทษตัวเองแบบนี้ฉันไม่ได้โทษตัวเองฉันแค่ไอรีนหยุดพูดกลางคันฉันแค่ไม่อยากล้มเหลวอีกแล้วล้มเหลว1,000 ครั้งเพื่อค้นพบครั้งเดียวที่ใช่อัญญาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนไอรีนหันมามองนี่เธอเอาคำพูดจากโทมัสเอดิสันมาล้อฉันเหรออัญญาหัวเราะก็อาจจะแต่มันคือเรื่องจริงไม่ใช่เหรอถ้าเธอหยุดตอนนี้เธอจะไม่รู้เลยว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่ไหนในเช้าวันต่อมาอัญญาพาไอรีนเดินไปยังลำธารทั้งสองนั่งอยู่ริมฝั่งน้ำเธอเคยสังเกตไหมว่าน้ำในลำธารไหลไปทางไหนอัญญาถามมันไหลไปข้างหน้าไอรีนตอบใช่แต่เธอรู้ไหมว่ามันต้องผ่านอะไรบ้างหินต้นไม้หรืออาจจะหลงทางในดินทรายแต่สุดท้ายมันก็ยังคงไปต่อไอรีนมองน้ำที่ไหลไปอย่างไม่หยุดยั้งและเริ่มคิดตามล้มเหลวเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางอัญญาพูดต่อและในบางครั้งมันไม่ใช่การล้มเหลวด้วยซ้ำมันคือการเรียนรู้หลังจากช่วงเวลาที่ได้พักใจไอรีนกลับมาที่ห้องทดลองพร้อมแนวคิดใหม่เธอเริ่มบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้จากทุกความล้มเหลวและเปลี่ยนมุมมองของตัวเองเธอไม่ได้แค่ซ่อมแซมข้อผิดพลาดแต่ทดลองไอเดียใหม่ๆที่ไม่เคยลองมาก่อนในที่สุดไอรีนก็สามารถสร้างเครื่องกำเนิดพลังงานต้นแบบที่ใช้งานได้สำเร็จมันทำงานแล้วไอรีนร้องด้วยความดีใจเมื่อแสงไฟจากหลอดเล็กๆสว่างขึ้นในห้องทดลองอัญญาที่เฝ้าดูอยู่ยิ้มกว้างบอกแล้วใช่ไหมว่าความสำเร็จมันแค่ซ่อนอยู่หลังความล้มเหลว
ในค่ำคืนเดียวกันไอรีนเปิดไฟดวงเล็กๆในลานกลางหมู่บ้านชาวบ้านต่างมองด้วยความประหลาดใจและเริ่มปรบมือให้เธอนี่แค่เริ่มต้นไอรีนพูดด้วยความมั่นใจฉันยังต้องเรียนรู้อีกมากแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าฉันทำไม่ได้มันแค่บอกว่าฉันยังไม่ได้ลองในวิธีที่ถูกต้องเสียงล้อรถม้าดังก้องบนถนนที่คดเคี้ยวเส้นทางที่พวกเธอเลือกเดินในครั้งนี้ไม่ได้ปูด้วยความราบรื่นแต่เต็มไปด้วยความหวังและความท้าทายเมืองหลวงใหญ่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ไปที่นั่นอีกอัญญาพูดขณะมองออกไปยังขอบฟ้าที่มีเงาเส้นขอบตึกสูงตระหง่านฉันเคยไปเมืองหลวงบ้างแต่ไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้ไอรีนตอบพร้อมมองแผนผังเครื่องจักรในมือครั้งนี้มันสำคัญกว่าแค่การสร้างอะไรใหม่ๆมันคือการทำให้คนอื่นเห็นว่าสิ่งที่เราทำมีค่าอัญญามองไอรีนด้วยสายตาอ่อนโยนเธอจะทำได้ดีแน่ฉันมั่นใจระหว่างที่รถม้ากำลังเดินทางไปตามทางสายใหญ่รถล้อหลังเกิดเสียงดังแกรกก่อนที่รถจะหยุดกึกนี่มันเรื่องอะไรอีกล่ะไอรีนพูดพลางลงจากรถม้าไปดูล้อหักอัญญาพูดพร้อมถอนหายใจโชคดีของเราใช่ไหมเนี่ยทั้งสองพยายามซ่อมแซมล้อรถแต่ด้วยความยากลำบากในอุปกรณ์ที่มีอยู่ทำให้พวกเธอต้องพักอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้กับถนนในหมู่บ้านนั้นทั้งสองได้พบกับช่างฝีมือชื่อมิคาเอลผู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการสร้างเครื่องมือพื้นฐานแบบง่ายๆแม้ว่าหมู่บ้านของเขาจะไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยฉันได้ยินเรื่องสิ่งที่คุณทำเพื่อหมู่บ้านข้างล่างมาแล้วมิคาเอลพูดกับไอรีนคุณพยายามเปลี่ยนแปลงโลกในแบบของคุณเองมันน่าสนใจดีไม่ถึงขนาดนั้นหรอกไอรีนตอบแต่ถ้าไม่มีใครเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรก็คงเหมือนเดิมไปเรื่อยๆมิคาเอลยิ้มและช่วยซ่อมล้อรถไม้ทั้งสองยังได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆจากเขาเช่นการใช้วัสดุธรรมชาติในแบบที่พวกเธอไม่เคยนึกถึงบางทีคนเมืองหลวงอาจจะชอบอะไรที่เรียบง่ายแต่ได้ผลแบบนี้อัญญาพูดขณะมองดูเครื่องมือของมิคาเอลใช่ไอรีนตอบบางทีเราควรเอาแนวคิดนี้ไปผสมกับสิ่งที่เรากำลังทำเมื่อซ่อมรถม้าเสร็จทั้งสองเดินทางต่อและในที่สุดก็ถึงเมืองหลวงแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความทะเยอทะยานตึกสูงเสียดฟ้าและกลิ่นอายของการแข่งขันนี่มันโลกอีกใบเลยอัญญาพูดขณะมองคนเดินพลุกพล่านฉันไม่แน่ใจว่าจะชอบที่นี่อย่ากังวลไปเรามาที่นี่เพื่อสร้างโอกาสไอรีนตอบทั้งสองเข้าพบกับกลุ่มนักลงทุนในงานแสดงนวัตกรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีไอรีนตั้งโต๊ะเล็กๆพร้อมเครื่องต้นแบบของเธอนักลงทุนคนหนึ่งเดินเข้ามามองเครื่องจักรของไอรีนด้วยสายตาวิพากษ์วิจารณ์นี่มันแค่อีกหนึ่งสิ่งที่คนอื่นพยายามทำมาหลายครั้งแล้วคุณคิดว่าสิ่งนี้จะแตกต่างยังไงไอรีนรู้สึกเหมือนโดนท้าทายแต่เธอตอบกลับอย่างมั่นใจมันแตกต่างเพราะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเมืองใหญ่แต่มันออกแบบมาเพื่อชุมชนเล็กๆที่ไม่มีทรัพยากรแต่พวกเขามีความหวังคำตอบของเธอทำให้นักลงทุนหยุดคิดอัญญาที่อยู่ข้างๆเสริมว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือแนวคิดที่เราจะสร้างอนาคตที่ยั่งยืนในที่สุดความตั้งใจและความมั่นใจของไอรีนและอัญญาทำให้พวกเธอได้รับโอกาสจากนักลงทุนรายหนึ่งที่สนใจแนวคิดของพวกเธอฉันจะลองให้โอกาสคุณนักลงทุนพูดแต่มันจะไม่ใช่เส้นทางง่ายๆเราก็ไม่ได้คาดหวังให้มันง่ายไอรีนตอบด้วยรอยยิ้ม
กลางคืนในเมืองหลวงใหญ่แสงไฟจากตึกสูงและถนนหนทางส่องสว่างจนดูเหมือนไม่มีที่ว่างให้กับดวงดาวบนท้องฟ้าแต่ในมุมเงียบสงบของสวนสาธารณะนอกตัวเมืองไอลีนและอัญญานั่งเคียงข้างกันบนเนินหญ้าลมเย็นพัดโชยเบาๆและความเหน็ดเหนื่อยจากการพบปะนักลงทุนทั้งวันดูเหมือนจะถูกปลดเปลื้องลงเธอรู้ไหมตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันไม่เคยนั่งดูดาวแบบนี้เลยไอลีนพูดพลางเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเข้มจริงเหรออัญญาถามฉันหลับเป็นตรงข้ามกันหมดเลยเวลาเหนื่อยจากการเดินทางฉันชอบมองดาวมันเหมือนการได้พักใจฉันเคยยุ่งเกินไปไอลีนยิ้มบางๆแต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันพลาดอะไรบางอย่างไปนานมากอะไรล่ะอัญญาหันมามองหน้าไอลีนสิ่งเล็กๆที่มีความหมายเหมือนตอนนี้ทั้งสองนั่งเงียบกันไปครู่หนึ่งก่อนที่ไอลีนจะพูดขึ้นมาอีกครั้งอัญญาฉันอยากบอกอะไรบางอย่างกับเธอว่าไงไอลีนสูดลมหายใจลึกฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าฉันจะพบใครบางคนที่ทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเธอพูดพลางมองหน้าอัญญาเธอทำให้ฉันเห็นว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องจักรหรือสมการแต่มันมีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นอัญญามองไอลีนด้วยสายตาที่ค่อยๆอ่อนลงฉันเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเธอทำมากกว่าที่เธอคิดเธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้อยากเปลี่ยนแค่โลกฉันอยากสร้างอนาคตที่มีเธออยู่ในนั้นด้วยอัญญาหัวเราะเบาๆเธอรู้ตัวไหมว่าคำพูดเธอนี่เหมือนบทหนังโรแมนติกเลยก็มันเป็นความจริงไอลีนพูดเสียงเรียบและฉันรู้ว่ามันอาจจะเร็วไปที่จะพูดแบบนี้แต่ฉันอยากให้เธอรู้อัญญานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดไอลีนฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากใครในชีวิตฉันเพราะอะไรล่ะเพราะฉันเคยคิดว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีอนาคตไม่มีอะไรที่ใครจะเห็นค่าได้อัญญาหยุดพูดเธอก้มมองมือตัวเองแต่ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนฉันมีจุดยืนมีเป้าหมายเพราะเธอทำให้ฉันเชื่อว่าฉันก็สามารถสร้างอะไรได้ไอลีนจับมือของอัญญาไว้เบาๆนั่นเพราะเธอมีความหมายเธอคือแรงบันดาลใจของฉันในช่วงเวลานั้นความเงียบปกคลุมระหว่างพวกเธอแต่ไม่ได้เป็นความเงียบที่อึดอัดหากเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจอัญญามองไอลีนและพูดพร้อมรอยยิ้มงั้นถ้าฉันต้องอยู่ในอนาคตของเธอฉันขอต่อรองได้ไหมต่อรองอะไรล่ะไอลีนถามด้วยความสงสัยเราต้องสร้างอนาคตที่ไม่ใช่แค่เพื่อเราแต่เพื่อทุกคนด้วยไอลีนหัวเราะเธอได้คำสัญญาแล้วนะทั้งสองนั่งอยู่ใต้แสงจันทร์แสงไฟจากเมืองหลวงเบื้องหลังดูจางไปเมื่อเทียบกับแสงดาวที่ส่องอยู่เบื้องบนฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงชอบมองดาวไอลีนพูดเพราะอะไรล่ะเพราะมันเหมือนเธอส่องแสงในที่ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะสว่างได้อัญญาหัวเราะคำพูดเธอหวานเกินไปแล้วนะฉันเริ่มละลายแล้วก็ดีเพราะฉันตั้งใจไอลีนตอบพร้อมรอยยิ้มอัญญาหัวเราะเบาๆแต่หัวใจของเธอเต้นแรงกว่าเดิมเธอหันมามองไอลีนเต็มตาแสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าของอีกฝ่ายจนดูนุ่มนวลเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆอัญญาพูดพร้อมรอยยิ้มแต่ฉันว่าเธอน่าจะใช้พรสวรรค์นี้ไปกับสิ่งที่หวานน้อยกว่านี้นะเช่นอะไรล่ะไอลีนถามพลางเลิกคิ้วเช่นการประดิษฐ์เครื่องจักรไงอัญญาพูดจบก็หัวเราะเบาๆแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อไอลีนกลับขยับเข้ามาใกล้จนปลายจมูกเกือบชนกัน
ฉันอยากสร้างอะไรบางอย่างที่มีเธอเป็นส่วนสำคัญมากกว่าไอรีนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนคำพูดนั้นทำให้อัญญาชะงักเธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของไอรีนแววตาที่จริงจังและอบอุ่นเหมือนกำลังเชิญชวนให้เธอก้าวเข้าสู่โลกอีกใบอัญญาหายใจลึกไอรีนฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตฉันจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ล่ะไอรีนถามน้ำเสียงเบาลงแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกตอนนี้อัญญาก้มหน้ายิ้มเล็กๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาสบตาฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่เคียงข้างฉันจริงๆไอรีนไม่พูดอะไรเธอค่อยๆยกมือขึ้นแต่ใบหน้าของอัญญาเบาๆปลายนิ้วของเธอลูบผ่านแก้มที่นุ่มนวลเหมือนจะยืนยันว่าอีกฝ่ายอยู่ตรงนี้จริงๆฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอไอรีนกระซิบอัญญาหัวเราะเบาๆคำพูดของเธอมันทำให้ฉันไม่อยากหนีไปไหนเลยอย่าหนีไปไหนนะไอรีนพูดพลางโน้มตัวเข้าไปใกล้จนลมหายใจของทั้งสองสัมผัสกันในวินาทีนั้นไอรีนค่อยๆประทับริมฝีปากลงบนปากของอัญญาจูบแรกของพวกเธอไม่ได้เร่าร้อนหรือดุดันแต่มันเต็มไปด้วยความนุ่มนวลและความหมายทุกสัมผัสเหมือนกำลังสื่อสารบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำพูดลมเย็นพัดผ่านผิวของพวกเธอแต่ความอบอุ่นในหัวใจของทั้งคู่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบอัญญาค่อยๆยกมือขึ้นจับไหล่ของไอรีนก่อนจะผละออกเล็กน้อยพร้อมรอยยิ้มที่มุมปากจูบแรกของเรานี่เหมือนฝันเลยถ้ามันเป็นฝันฉันก็ไม่อยากตื่นไอรีนตอบพร้อมใช้ปลายนิ้วไล่เส้นผมที่ตกลงมาบนใบหน้าของอัญญาทั้งสองมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาพร้อมกันเสียงหัวเราะของพวกเธอสะท้อนท่ามกลางความเงียบสงบของค่ำคืนพวกเธอกลับมานั่งเคียงข้างกันอีกครั้งอัญญาค่อยๆเอนตัวพิงไหล่ของไอรีนขณะที่แสงดาวบนท้องฟ้าส่องประกายราวกับจะเฉลิมฉลองให้กับความรักของพวกเธอเรายังมีเรื่องต้องทำอีกเยอะอัญญาพูดเบาๆใช่ไอรีนตอบแต่ตราบใดที่เรามีกันและกันฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นและในค่ำคืนนั้นแสงแห่งความรักของพวกเธอก็ส่องสว่างในที่ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้กลางดึกในเมืองหลวงเสียงฟ้าร้องดังลั่นแสงไฟจากตึกสูงที่เคยส่องสว่างดูหม่นหมองลงในค่ำคืนนี้ในห้องทดลองเล็กๆของไอรีนเธอกำลังจดบันทึกบางอย่างลงในสมุดขณะที่อัญญานั่งอยู่ใกล้ๆอ่านแผนผังเครื่องจักรด้วยสายตาใคร่ครวญนี่อาจจะเป็นเครื่องที่ทำให้โลกของเราเปลี่ยนไปอัญญาพูดพลางยิ้มแต่ตอนนี้มันยังแค่เป็นต้นแบบไอรีนตอบฉันต้องปรับจูนอีกหลายอย่างและบางอย่างฉันยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะใช้งานได้จริงอัญญาเอื้อมมือไปจับมือไอรีนไม่เป็นไรเธอเก่งพอที่จะทำได้อยู่แล้วก่อนที่ไอรีนจะตอบกลับเสียงกระจกแตกดังขึ้นจากอีกด้านของห้องทั้งสองรีบลุกขึ้นทันทีอัญญาหยิบไฟใช้ขนาดเล็กที่วางอยู่ใกล้มือในขณะที่ไอรีนคว้ากล่องใส่อุปกรณ์สำคัญและกอดมันไว้แน่นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมมืดชายสองคนในชุดดำปรากฏตัวพวกเขาดูไม่ใช่โจรธรรมดาแต่มีท่าทีมั่นใจเหมือนคนที่รู้ว่ากำลังมาหาอะไรนั่นใช่สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของเธอหรือเปล่าไอรีนชายคนหนึ่งพูดเสียงเรียบพวกแกเป็นใครไอรีนถามพร้อมถอยหลังเราเป็นแค่คนที่อยากได้ไอเดียดีๆของเธอไปใช้เองชายอีกคนพูดพร้อมหัวเราะอัญญามองไปยังประตูทางออกก่อนจะกระซิบกับไอรีนเราต้องออกไปจากที่นี่ไม่ได้เครื่องต้นแบบอยู่ที่นี่ฉันทิ้งมันไม่ได้งั้นก็ต้องเอาคืนให้ได้อัญญาตอบพร้อมจับมือไอรีนแน่น
ทั้งสองหลบหนีออกมาจากห้องทดลองได้แต่ศัตรูขโมยต้นแบบของเครื่องจักรไปสำเร็จเราจะทำยังไงดีไอรีนพูดด้วยความโกรธพวกมันจะใช้สิ่งที่ฉันสร้างไปในทางที่ผิดอัญญาหยุดคิดครู่หนึ่งพวกเราต้องเอาคืนแต่เราจะต้องใช้วิธีของเราหมายความว่ายังไงพวกมันอาจจะขโมยต้นแบบไปได้แต่พวกมันไม่มีความรู้เท่าที่เธอมีถ้าเราทำให้ต้นแบบนั้นกลายเป็นแค่ของไร้ค่าเราก็ชนะทั้งสองเริ่มวางแผนพวกเธอค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูและพบว่าพวกมันทำงานให้กับองค์กรที่ต้องการควบคุมเทคโนโลยีเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินในคืนถัดมาทั้งสองบุกเข้าไปในคลังสินค้าลับขององค์กรศัตรูเฝ้าระวังแน่นหนาแต่ด้วยความช่วยเหลือจากทักษะการเอาตัวรอดของอัญญาและความรู้เรื่องเทคนิคของไอรีนพวกเธอสามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับได้เมื่อเข้าไปถึงห้องที่เก็บต้นแบบไว้ไอรีนรีบตรวจสอบเครื่องจักรของเธอพวกมันยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรดีงั้นรีบทำให้มันกลายเป็นของไร้ค่าเลยอัญญากระซิบไอรีนดึงชิ้นส่วนสำคัญออกมาพร้อมตั้งระบบป้องกันที่ซับซ้อนถ้าพวกมันพยายามเปิดเครื่องนี้มันจะลบข้อมูลทั้งหมดและหยุดทำงานในขณะที่พวกเธอกำลังจะหนีศัตรูจับได้และล้อมพวกเธอไว้พวกเธอคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆเหรอชายคนหนึ่งพูดพลางยกปืนขึ้นอัญญาก้าวขึ้นมาข้างหน้าเธอไม่มีวันใช้มันได้เธอพูดอะไรไอรีนยิ้มมุมปากฉันทำให้มันกลายเป็นแค่เศษเหล็กพวกนายขโมยสิ่งที่ไม่มีค่าไปศัตรูโกรธจัดแต่ก่อนที่จะทำอะไรได้พวกเธอใช้จังหวะที่ศัตรูเผลอหลบหนีออกมาได้หลังจากกลับมาที่ห้องทดลองไอรีนถอนหายใจด้วยความโล่งอกฉันเสียใจที่ต้องทำลายต้นแบบแต่ฉันก็ไม่เสียใจที่พวกมันไม่ได้อะไรไปอัญญายิ้มและพูดว่าเธอไม่ได้ทำลายมันจริงๆหรอกความคิดและความรู้ทั้งหมดมันอยู่ในหัวของเธออยู่แล้วใช่ไอรีนพูดพร้อมจับมืออัญญาและตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันถึงต้องสู้เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันแสงไฟจากห้องทดลองยังคงส่องสว่างในค่ำคืนที่เงียบสงบไอรีนกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานกับแผนผังใหม่ที่ซับซ้อนบนโต๊ะขณะที่อัญญานั่งมองเธอจากมุมห้องดึกขนาดนี้แล้วเธอยังจะทำต่ออีกเหรออัญญาถามน้ำเสียงแฝงด้วยความเป็นห่วงฉันต้องรีบออกแบบให้เสร็จเรามีนักลงทุนรออยู่ถ้าฉันส่งต้นแบบไปทันเวลามันอาจจะเปลี่ยนโอกาสของเราได้ไอรีนตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นอัญญาถอนหายใจโอกาสสำหรับอะไรเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นหรือเพื่อเธอเองคำถามนั้นทำให้ไอรีนหยุดมือชั่วครู่เธอเงยหน้ามองอัญญาแต่ไม่ได้ตอบอะไรหลายวันที่ผ่านมาไอรีนมุ่งมั่นกับการพัฒนาเครื่องจักรจนแทบไม่มีเวลาพูดคุยกับอัญญาขณะที่อัญญารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอเริ่มถูกบดบังด้วยความทะเยอทะยานของไอรีนในเย็นวันหนึ่งอัญญาพูดขึ้นเธอจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงเริ่มต้นสิ่งนี้แน่นอนเพราะเราต้องการช่วยเหลือคนไอรีนตอบแต่มันยังเกี่ยวกับการช่วยคนอยู่หรือเปล่าหรือมันกลายเป็นการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ตัวเองไปแล้วอัญญาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเธอไม่เข้าใจไอรีนพูดพลางเดินไปที่โต๊ะทำงานถ้าฉันไม่สร้างสิ่งนี้ให้สำเร็จมันจะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำฉันไม่เข้าใจไอรีนฉันอยู่กับเธอมาตลอดแต่ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนฉันถูกทิ้งไว้ข้างหลังคำพูดของอัญญาทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงไอรีนหันกลับมาและมองอัญญา
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอไว้ไอรีนพูดเสียงเบาแต่ฉันคิดว่าเราต้องทำให้สำเร็จเพื่ออนาคตของเราแล้วอนาคตที่ว่านั้นเป็นของเราหรือของเธออัญญาถามพลางมองไอรีนด้วยสายตาที่เศร้าส้อยฉันไม่รู้ไอรีนตอบในที่สุดเธอไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกที่สับสนในใจได้อย่างไรวันต่อมาทั้งสองเดินทางไปยังเนินเขาที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างทางพวกเธอไม่ได้พูดอะไรกันเลยเมื่อถึงจุดที่พวกเธอเคยดูดาวด้วยกันอัญญาพูดขึ้นไอรีนเธอเคยคิดไหมว่าความฝันของเราอาจจะต่างกันเกินไปต่างกันแค่ไหนไอรีนถามน้ำเสียงเริ่มหวั่นไหวเธอฝันถึงอนาคตที่ยิ่งใหญ่ฉันฝันถึงความเรียบง่ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้มันเหมือนฉันกำลังขวางทางฝันของเธอไม่จริงเธอไม่ได้ขวางอะไรเลยไอรีนตอบทันควันแต่ฉันแค่ไม่รู้ว่าจะสมดุลระหว่างสิ่งที่ฉันอยากทำกับสิ่งที่เธอต้องการยังไงอัญญานั่งลงบนพื้นหญ้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีเมื่อพระอาทิตย์ตกดินไอรีนเธอรู้ไหมว่าความฝันของฉันจริงๆแล้วไม่ได้ต่างจากเธอเลยฉันก็อยากช่วยคนแต่ฉันไม่อยากเสียเธอไปในระหว่างทางไอรีนเดินมานั่งข้างๆก่อนจะจับมือของอัญญาไว้ฉันก็ไม่อยากเสียเธอไปเหมือนกันงั้นเราต้องหาทางร่วมกันอัญญาพูดความฝันของเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ถ้าเราหยุดมองว่ามันเป็นเส้นที่ขนานกันในค่ำคืนนั้นพวกเธอเริ่มพูดคุยกันถึงสิ่งที่แต่ละคนต้องการและหาทางที่จะรวมความฝันของพวกเธอไว้ด้วยกันเราไม่ต้องรีบไอรีนพูดในที่สุดฉันพร้อมจะเดินช้าลงเพื่อให้เรามีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นและฉันพร้อมจะก้าวไปกับเธออัญญาตอบถ้ามันหมายถึงการที่เราจะได้สร้างอนาคตที่มีทั้งสองคนร่วมกันใต้แสงดาวเส้นแบ่งระหว่างความฝันของพวกเธอเริ่มเลือนหายไกลเป็นเส้นทางเดียวกันที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักเช้าตรู่วันใหม่แสงแรกของดวงอาทิตย์สะท้อนกับตัวอาคารในเมืองหลวงใหญ่ที่เคยมีแต่ความวุ่นวายแต่วันนี้กลับมีบางสิ่งที่แตกต่างออกไปไอรีนและอัญญากำลังยืนอยู่หน้าเครื่องจักรต้นแบบขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางลานกว้างของเมืองทั้งสองจับมือกันขณะมองดูมันอย่างภาคภูมิใจพร้อมไหมอัญญาถามด้วยรอยยิ้มไม่ไอรีนตอบแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแต่เราจะทำให้มันสำเร็จหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ไอรีนเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่เมืองที่เธอได้รับมอบหมายให้สร้างพลังงานนั้นไม่ได้มีทรัพยากรเหมือนเมืองหลวงอื่นๆการออกแบบเครื่องจักรที่ใช้พลังงานจากลมน้ำหรือแสงแดดโดยตรงไม่ได้ผลดีเท่าที่เธอคาดหวังมันต้องมีวิธีอื่นอัญญาพูดในค่ำคืนหนึ่งขณะพวกเธอนั่งพูดคุยกันใต้แสงไฟดวงเล็กที่พวกเธอสร้างขึ้นแต่มันจะเป็นวิธีไหนเราลองทุกอย่างแล้วไอรีนตอบอัญญานิ่งคิดก่อนพูดแล้วถ้าเราไม่เริ่มจากสิ่งที่เราเคยลองละแต่ลองดูสิ่งที่ไม่มีใครเคยคิดถึงมาก่อนค่ำคืนที่ลมเย็นพัดผ่านใต้ท้องฟ้าสีดำสนิททั้งสองนั่งอยู่บนหลังคาอาคารทดลองชั้นเล็กๆที่พวกเธอสร้างขึ้นจากวัสดุเหลือใช้ไอรีนจ้องมองไปที่เครื่องต้นแบบตรงหน้าน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความกดดันมันเหมือนเราชนกำแพงไอรีนพูดพลางถอนหายใจไม่มีอะไรที่เรายังไม่ได้ลองแล้วแต่ทำไมมันถึงยังไม่สำเร็จอัญญาหันมามองเธอพูดเหมือนเราหมดทางไปทั้งที่ฉันเห็นว่าเธอมีทางออกอยู่ในตัวแล้วอะไรล่ะไอรีนถามกลับทันควันเธอพูดเหมือนฉันรู้แต่จริงๆฉันไม่มีคำตอบเลยอัญญาหัวเราะเบาๆคำตอบไม่ได้อยู่ในแผนผังหรือสมการพวกนั้นหรอกไอรีนคำตอบอยู่ในสิ่งที่เรามองข้ามมาตลอด
ไอรีนหันมาจ้องตาอัญญาแสงจากหลอดไฟดวงเล็กที่พวกเธอประดิษฐ์ขึ้นสะท้อนในดวงตาคู่นั้นสิ่งที่เรามองข้ามเหรอใช่ลองคิดดูสิเมืองนี้มีคนเดินขวักไขว่ทุกวันมีแสงแดดที่เผาผลาญอาคารมีเสียงมีการเคลื่อนไหวมันคือพลังงานทั้งนั้นทำไมเราต้องรอให้พลังงานมาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างลมหรือน้ำไอรีนขมวดคิ้วแต่แล้วสายตาของเธอเปลี่ยนไปเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นร่างกายคนเดินแรงจากฝีเท้าความร้อนจากอาคารและแรงสั่นสะเทือนจากถนนอัญญาเสริมทุกอย่างอยู่รอบตัวเราแล้วมันแค่รอให้เธอเปลี่ยนมันเป็นพลังงานไอรีนลุกขึ้นทันทีตบมือลงบนหน้าผากตัวเองเบาๆมันเหมือนฉันคิดไม่ถึงทั้งที่มันอยู่ต่อหน้ามาตลอดเราไม่ต้องสร้างพลังงานใหม่เราแค่ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่มีอยู่แล้วใช่แบบนั้นล่ะอัญญายิ้มพร้อมพยักหน้าฉันต้องใช้วัสดุที่เบาติดตั้งง่ายและเก็บพลังงานได้อย่างต่อเนื่องไอรีนเริ่มพูดกับตัวเองรอยยิ้มเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้าไม่ใช่เครื่องจักรขนาดใหญ่แต่เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันในชีวิตประจำวันอัญญามองไอรีนที่ตื่นเต้นเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เธอหัวเราะและพูดขึ้นเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าเธอมีคำตอบอยู่แล้วในตัวเองไอรีนหันมาหาอัญญาเธอไม่ใช่แค่ทำให้ฉันคิดได้แต่เธอทำให้ฉันเห็นว่าคำตอบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในห้องทดลองมันอยู่ในชีวิตจริงของคนอื่นอัญญายิ้มกว้างฉันแค่ช่วยให้เธอหาคำตอบของตัวเองและมันก็ได้ผลดีมากไอรีนมองหน้าอัญญาอย่างจริงจังถ้าอย่างนั้นฉันจะทำให้ความคิดนี้กลายเป็นจริงและฉันอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของมันก็ต้องอยู่แล้วอัญญาพูดพร้อมหัวเราะเบาๆเพราะฉันไม่มีทางปล่อยให้เธอทำมันคนเดียวนี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือเครือข่ายที่ทุกคนมีส่วนร่วมสร้างไอรีนพูดในวันนั้นในวันเปิดตัวเครื่องจักรถูกติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ผู้คนในเมืองมารวมตัวกันด้วยความตื่นเต้นและสงสัยไอรีนก้าวขึ้นไปบนเวทีที่ตั้งอยู่หน้าเครื่องจักรขณะที่อัญญายืนอยู่ข้างเธอฉันรู้ว่าเมืองนี้เคยเจอกับความมืดมิดไอรีนพูดเสียงดังแต่ฉันเชื่อว่าเราทุกคนสามารถสร้างแสงสว่างได้ไม่ใช่เพียงจากเทคโนโลยีแต่จากความร่วมมือของพวกเราอัญญาส่งสัญญาณให้ไอรีนเริ่มต้นเธอกดสวิตช์เครื่องจักรเสียงของมันเริ่มทำงานเบาๆก่อนที่แสงไฟจะค่อยๆสว่างขึ้นทั่วทั้งลานทันทีที่แสงไฟส่องไปทั่วลานผู้คนส่งเสียงเชียร์ด้วยความดีใจแสงไฟนี้ไม่ได้มาจากแค่เครื่องจักรแต่มันคือแสงที่เกิดจากพลังงานที่ทุกคนในเมืองช่วยกันสร้างมันใช้งานได้จริงหญิงชราคนหนึ่งพูดด้วยน้ำตานี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคืออนาคตชายหนุ่มอีกคนพูดหลังจากความสำเร็จครั้งนี้ไอรีนถูกยกย่องให้เป็นนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกแต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกสำเร็จมากที่สุดไม่ใช่การได้รับคำชมแต่เป็นการเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังของผู้คนฉันบอกเธอแล้วว่ามันจะสำเร็จอัญญาพูดพร้อมยิ้มแต่ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่มีวันได้คิดแบบนี้ไอรีนตอบทั้งสองมองดูแสงไฟที่ส่องสว่างทั่วเมืองมันไม่ได้เป็นเพียงแค่พลังงานแต่มันคือสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความหวังเช้าวันใหม่ในวันที่ดูเหมือนปกติไอรีนตื่นขึ้นมาในห้องพักเล็กๆที่โรงแรมกลางเมืองระหว่างการเดินทางไปนำเสนอผลงานเครื่องต้นแบบในอีกเมืองหนึ่งแต่บางอย่างผิดปกติอัญญาหายไปบนเตียงฝั่งตรงข้ามมีเพียงเสื้อผ้าที่ถูกพับอย่างเรียบร้อยและจดหมายสั้นๆวางอยู่บนหมอนฉันต้องไปจัดการบางอย่างอย่าตามหาฉันลายมือในจดหมายคือของอัญญา
ไอรีนอ่านจบแล้วรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากตัวเธอพยายามคิดหาเหตุผลว่าทำไมอัญญาถึงจากไปโดยไม่บอกล่วงหน้าเธอไปที่ไหนและทำไมถึงไม่บอกฉันไอรีนพึมพำกับตัวเองไอรีนเริ่มต้นค้นหาในสถานที่ที่อัญญาน่าจะไปเธอเดินกลับไปยังถนนที่พวกเธอเคยเดินด้วยกันผ่านร้านกาแฟเล็กๆที่อัญญาเคยบอกว่าเธอชอบกลิ่นของมันและที่นั่งริมแม่น้ำที่พวกเธอเคยพูดคุยเรื่องความฝันแต่ทุกที่กลับว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของอัญญาระหว่างการค้นหาความทรงจำเกี่ยวกับอัญญาเริ่มถาโถมเข้ามาในใจของไอรีนคำพูดที่ให้กำลังใจเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่ช่วยให้เธอผ่านวันที่ยากลำบากที่สุดฉันไว้ใจเธอไอรีนพูดกับตัวเองแต่ทำไมถึงรู้สึกเหมือนหัวใจฉันขาดอะไรไปหลังจากหลายวันผ่านไปโดยไม่มีวี่แววของอัญญาไอรีนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเธอรักอัญญาเพราะสิ่งที่อีกฝ่ายทำเพื่อเธอหรือเพราะเธอรักตัวตนของอัญญาอย่างแท้จริงในค่ำคืนหนึ่งไอรีนยืนอยู่ใต้แสงดาวที่พวกเธอเคยชมด้วยกันน้ำเสียงในใจของอัญญาก้องขึ้นมาบางครั้งเราต้องปล่อยให้สิ่งที่เรารักได้เป็นตัวของตัวเองคำพูดนั้นทำให้ไอรีนเริ่มสงบลงเธอหยุดค้นหาและตัดสินใจกลับไปที่ห้องทดลองเพื่อทำงานต่อเธอเชื่อว่าอัญญาจะกลับมาเมื่อถึงเวลาหลายวันต่อมาในค่ำคืนที่ไอรีนกำลังทำงานอยู่คนเดียวในห้องทดลองเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอรีบลุกขึ้นไปเปิดและที่นั่นอัญญายืนอยู่พร้อมกระเป๋าเป้ที่ดูหนักอึ้งเธอหายไปไหนมาไอรีนถามน้ำเสียงเจือด้วยทั้งความโกรธและความโล่งใจฉันขอโทษอัญญาตอบฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอกังวลแต่ฉันต้องกลับไปจัดการบางอย่างที่ฉันทิ้งไว้อัญญาวางกระเป๋าลงและเปิดมันออกด้านในคือชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ดูเรียบง่ายแต่สำคัญนี่คือสิ่งที่ฉันเคยออกแบบไว้สมัยก่อนอัญญาพูดมันเป็นแค่แนวคิดเล็กๆที่ฉันไม่เคยกล้าลงมือทำแต่หลังจากได้ทำงานกับเธอฉันรู้ว่าฉันต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองและมันอาจจะช่วยเราได้ไอรีนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเธอไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียวฉันไม่ต้องการให้เธอรู้สึกว่าต้องแบกรับอะไรไว้อัญญาจับมือไอรีนขึ้นมาและฉันก็ไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าต้องพึ่งฉันตลอดเวลาเหมือนกันเราต่างคนต่างมีเส้นทางของเราแต่ฉันอยากให้เส้นทางนั้นบรรจบกันเสมอฉันเข้าใจแล้วไอรีนพูดพร้อมยิ้มและฉันไว้ใจเธอไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนหรือทำอะไรทั้งสองยืนมองหน้ากันก่อนที่อัญญาจะพูดขึ้นเบาๆและฉันจะไม่หายไปไหนอีกถ้าเธอยังอยากให้ฉันอยู่เธอเป็นส่วนหนึ่งของฉันแล้วเธอไม่มีทางไปไหนได้ไอรีนตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังการหายตัวไปของอัญญาทำให้ไอรีนเรียนรู้ถึงความสำคัญของการรักและไว้ใจโดยไม่มีเงื่อนไขความสัมพันธ์ของพวกเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอยู่ใกล้กันเสมอไปแต่คือการรู้ว่าทั้งคู่ต่างเป็นส่วนสำคัญของกันและกันค่ำคืนที่ลมพัดเย็นสบายในห้องทดลองเล็กๆของพวกเธอเสียงเครื่องมือโลหะเงียบลงไอรีนและอัญญานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานฝุ่นที่เกาะตามชิ้นส่วนอุปกรณ์สะท้อนแสงไฟดวงเล็กฉันมีบางอย่างต้องบอกเธออัญญาพูดขึ้นเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยไอรีนเงยหน้าขึ้นจากสมุดบันทึกมองใบหน้าที่ดูเคร่งเครียดของอัญญามีอะไรเหรออัญญาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งเธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันไม่ได้บอกเธอทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉันและอดีตของฉันอัญญาเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยแววตาที่หลบเลี่ยงฉันไม่ได้เป็นแค่นักเดินทางที่ไม่มีอะไรเลยอย่างที่เธอคิดฉันเคยมีชีวิตที่มั่นคงมากกว่านี้
ฉันเคยทำงานในกลุ่มที่พัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงและฉันเป็นคนที่ทำให้มันล้มเหลวไอรีนขมวดคิ้วล้มเหลวเหรอใช่อัญญาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดมันเป็นโครงการใหญ่ที่ฉันมีส่วนสำคัญแต่ฉันทำพลาดฉันไม่ได้ระวังให้มากพอและมันทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่อุบัติเหตุอะไรมันทำให้คนสูญเสียทุกอย่างทั้งบ้านและชีวิตครอบครัวของฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นน้ำเสียงของอัญญาเริ่มสั่นเธอหลบสายตาไอรีนอัญญาไอรีนพูดเบาๆเธอเอื้อมมือไปจับมืออัญญาเธอไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมไม่แต่ความผิดพลาดของฉันทำให้ทุกอย่างพังชะนี้ออกมาเพราะฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงฉันกลายเป็นคนที่ไร้จุดหมายฉันไม่กล้าบอกเธอเพราะฉันกลัวว่าเธอจะมองฉันไม่เหมือนเดิมแล้วทำไมถึงเลือกบอกฉันตอนนี้ไอรีนถามอัญญามองหน้าไอรีนด้วยสายตาเปื้อนน้ำตาเพราะฉันรู้ว่าถ้าฉันไม่ซื่อสัตย์กับเธอความสัมพันธ์ของเราก็ไม่มีทางมั่นคงได้ฉันไม่อยากให้เธอรักฉันโดยที่ไม่รู้จักตัวฉันจริงๆไอรีนมองอัญญานิ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันดีใจที่เธอบอกฉันแม้ว่าเรื่องนี้จะทำให้เธอกลัวฉันไม่ได้รักเธอเพราะเธอไม่มีข้อผิดพลาดฉันรักเธอเพราะเธอพยายามที่จะดีขึ้นแม้ในวันที่ทุกอย่างพังคำพูดนั้นทำให้อัญญาหลุดน้ำตาเธอก้มหน้าแล้วหัวเราะเบาๆนี่เธอพูดเหมือนเป็นคนสมบูรณ์แบบเองเลยนะฉันไม่สมบูรณ์แบบแต่ฉันรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในความผิดพลาดของเราไอรีนยิ้มและพูดต่อความผิดพลาดไม่ได้ทำให้เธอมีค่าน้อยลงมันแค่ทำให้เธอเป็นมนุษย์ที่ฉันรักมากขึ้นทั้งสองนั่งเคียงข้างกันในห้องทดลองเล็กๆที่เต็มไปด้วยชิ้นส่วนเครื่องจักรและแสงไฟนวลตาอัญญาหันมามองไอรีนพร้อมรอยยิ้มที่แฝงความโล่งใจเธอรู้ไหมการที่เธอบอกฉันแบบนี้ทำให้ฉันรู้ว่าเธอไว้ใจฉันมากแค่ไหนไอรีนพูดน้ำเสียงนุ่มนวลฉันก็หวังว่าเธอจะรู้ว่าฉันไว้ใจเธอมากกว่าใครในชีวิตอัญญาตอบกลับสายตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจไอรีนหัวเราะเบาๆหวังว่าฉันจะไม่ต้องสอบพิสูจน์นะฉันไม่ถนัดทำข้อสอบถ้าเป็นข้อสอบเกี่ยวกับเครื่องจักรฉันว่าคะแนนเธอเต็มแน่อัญญาหัวเราะตอบแต่ถ้าเป็นข้อสอบความโรแมนติกเธออาจต้องปรับปรุงหน่อยนะงั้นเหรอไอรีนแกล้งทำหน้าตกใจฉันคิดว่าฉันผ่านทุกบททดสอบของเธอแล้วซะอีกอัญญาหรี่ตาเล็กน้อยงั้นพิสูจน์สิเธอจะทำยังไงให้ฉันเชื่อว่าเธอเป็นนักโรแมนติกตัวจริงไอรีนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นเดินไปหยิบไขควงจากโต๊ะข้างๆนี่เธอจะซ่อมเครื่องจักรโชว์เหรออัญญาถามพลางขมวดคิ้วไม่หรอกไอรีนพูดพร้อมหมุนไขควงเล่นในมือฉันแค่จะขันหัวใจของเธอให้แน่นขึ้นเพราะฉันไม่อยากให้มันหลุดออกจากฉันไปอัญญาหัวเราะโอ้โหไอรีนนี่เธอหยอดฉันด้วยมุกวิศวกรรมเหรอทำไงได้ฉันเป็นวิศวกรนี่ไอรีนตอบพร้อมยักไหล่ถ้าเธออยากได้มุกหวานกว่านี้ฉันต้องโหลดซอฟต์แวร์อัปเดตความโรแมนติกก่อนหลังจากหัวเราะจนเหนื่อยอัญญาหันไปมองไอรีนสายตาที่เคยเปื้อนน้ำตาก่อนหน้านี้กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นรู้ไหมไอรีนฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้พบใครที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าอดีตที่เจ็บปวดของฉันมันไม่สำคัญอีกต่อไปไอรีนมองตอบและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังอดีตของเธอไม่ได้ทำให้เธอด้อยค่าเธอคือคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักคือการอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอัญญายิ้มเบาๆก่อนจะเอื้อมมือไปแตะแก้มของไอรีนเธอรู้ไหมตอนนี้ฉันคิดว่าคะแนนโรแมนติกของเธออาจจะเพิ่มขึ้นแล้วนะจริงเหรอ
งั้นฉันขอคะแนนเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมไอรีนพูดพร้อมโน้มตัวเข้าไปใกล้อัญญาหัวเราะเบาๆลองดูสิไอรีนค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้จนลมหายใจของทั้งสองสัมผัสกันริมฝีปากของพวกเธอประทับกันอย่างแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกทุกสัมผัสเหมือนกับการยืนยันคำมั่นสัญญาที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้เมื่อจูบจบลงอัญญากระซิบด้วยรอยยิ้มฉันคิดว่าเธอสอบผ่านแล้วงั้นฉันถือว่าได้เกียรตินิยมอันดับ1ใช่ไหมไอรีนพูดพร้อมหัวเราะแน่นอนแต่เธอต้องรักษามันไว้ด้วยนะอัญญาตอบพลางดึงตัวไอรีนเข้ามากอดทั้งสองนั่งกอดกันใต้แสงไฟในห้องทดลองไอรีนพูดขึ้นเบาๆไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากแค่ไหนฉันจะเดินไปพร้อมกับเธออัญญามองออกไปยังเครื่องจักรที่พวกเธอสร้างด้วยกันและตอบกลับและฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำมันคนเดียวเพราะเราไม่ได้สร้างแค่เครื่องจักรเรากำลังสร้างอนาคตด้วยกันงานแสดงเทคโนโลยีระดับโลกในเมืองหลวงใหญ่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์และนวัตกรรมตึกจัดแสดงสูงตระหง่านส่องไฟหลากสีสะท้อนความก้าวหน้าของโลกสมัยใหม่ไอรีนและอัญญายืนอยู่หน้าเครื่องจักรต้นแบบที่พวกเธอสร้างขึ้นด้วยความภาคภูมิใจบูธของพวกเธอถูกจัดอย่างเรียบง่ายแต่เครื่องจักรที่ยืนเด่นกลางเวทีเล็กๆดูทรงพลังอย่างปฏิเสธไม่ได้พร้อมหรือยังอัญญาถามพลางมองหน้าไอรีนไม่รู้เหมือนกันไอรีนตอบพร้อมหัวเราะเบาๆแต่ฉันรู้ว่าเราไม่ได้มาถึงตรงนี้ด้วยโชคเรามาด้วยความพยายามเมื่อถึงเวลานำเสนอผู้คนเริ่มล้อมรอบบูธเล็กๆของพวกเธอไอรีนก้าวขึ้นไปบนเวทีพร้อมแผ่นกระดาษที่เธอเตรียมไว้แต่เธอตัดสินใจวางมันลงเครื่องจักรนี้ไม่ได้เป็นแค่ผลผลิตของเทคโนโลยีไอรีนเริ่มพูดมันคือสัญลักษณ์ของความหวังของการทำงานร่วมกันและการมองหาวิธีแก้ปัญหาที่ไม่ได้อยู่ในตำราเธอชี้ไปที่เครื่องจักรสิ่งนี้ไม่ใช่แค่สร้างแสงไฟแต่มันสร้างโอกาสมันเก็บเกี่ยวพลังงานจากสิ่งที่ทุกคนทำในชีวิตประจำวันเช่นการเดินการเคลื่อนไหวหรือความร้อนจากอาคารมันไม่ต้องการทรัพยากรมากมายไม่ต้องการต้นทุนมหาศาลแต่ต้องการความร่วมมือของทุกคนผู้ชมเริ่มพยักหน้าอย่างสนใจเสียงปรบมือดังขึ้นเบาๆอัญญาก้าวเข้ามายืนข้างไอรีนและพูดต่อเราสร้างสิ่งนี้ด้วยเป้าหมายที่เรียบง่ายเพื่อให้ชุมชนที่ไม่มีโอกาสได้มีสิ่งที่พวกเขาควรจะมีมาตลอดแสงสว่างเพื่อพิสูจน์สิ่งที่พวกเธอพูดไอรีนและอัญญาจัดการทดสอบเครื่องจักรสดๆบนเวทีอัญญาเดินไปที่แป้นเหยียบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรและเริ่มเคลื่อนไหวเบาๆทุกการเคลื่อนไหวคือพลังงานอัญญาพูดพร้อมเหยียบแป้นอย่างมั่นคงแสงไฟดวงเล็กๆค่อยๆสว่างขึ้นจากด้านบนของเครื่องจักรและไม่กี่วินาทีต่อมาจอแสดงผลด้านข้างก็ปรากฏเป็นกราฟแสดงปริมาณพลังงานที่สะสมได้เสียงปรบมือดังกึกก้องขึ้นในห้องแสดงหลายคนถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอขณะพวกเธออธิบายเพิ่มเติมหลังการนำเสนอผู้คนต่อแถวเพื่อพูดคุยและแสดงความชื่นชมไอรีนและอัญญาได้รับคำเชิญจากองค์กรต่างๆที่ต้องการสนับสนุนโครงการนี้นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มสิ่งที่พวกคุณทำเป็นมากกว่านวัตกรรมมันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งวงการอัญญาหันมามองไอรีนเราไม่ได้แค่สร้างเครื่องจักรแต่เราอาจกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงใช่ไอรีนตอบพร้อมรอยยิ้มและเราจะไม่หยุดแค่นี้คืนนั้นหลังงานแสดงจบลงทั้งสองนั่งอยู่ใต้แสงไฟจากตึกสูงในเมืองหลวงมองดูภาพแสงไฟที่พวกเธอช่วยสร้างให้โลกนี้
วันนี้มันเหมือนฝันเลยอัญญาพูดพร้อมหัวเราะฉันไม่เคยคิดว่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้แต่ฉันคิดว่าฝันนี้ไม่ได้จบแค่นี้ไอรีนตอบมันคือจุดเริ่มต้นงั้นเราต้องทำให้ฝันนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกอัญญาพูดพร้อมยื่นมือออกมาไอรีนจับมือเธอไว้แน่นและเราจะทำมันไปด้วยกันลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้าที่เขียวขจีเสียงนกร้องประสานอยู่ในฉากหลังที่เงียบสงบหมู่บ้านเล็กๆแห่งเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยไร้ไฟฟ้าตอนนี้กลับเต็มไปด้วยแสงไฟอ่อนๆที่ส่องสว่างจากเครื่องจักรพลังงานที่ไอรีนและอัญญาร่วมกันสร้างทั้งสองกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธารจุดเดียวกับที่พวกเธอเคยคุยกันถึงความฝันเมื่อครั้งแรกที่พบกันมันแปลกนะอัญญาพูดขณะมองดูท้องฟ้าที่เราเดินทางไปไกลขนาดนั้นแต่สุดท้ายก็กลับมาที่นี่ฉันคิดว่ามันไม่ใช่การกลับมาไอรีนพูดพร้อมมองอัญญามันคือการเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันต่อมาทั้งสองเดินไปยังโรงเรียนเล็กๆที่พวกเธอช่วยปรับปรุงหลังจากความสำเร็จในงานแสดงเทคโนโลยีเด็กๆในหมู่บ้านนั่งล้อมรอบอัญญาและไอรีนขณะที่พวกเธอเล่าเรื่องราวการเดินทางและการสร้างเครื่องจักรพวกเราสองคนไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสำเร็จไอรีนพูดกับเด็กๆเราเริ่มต้นด้วยความผิดพลาดและความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สิ่งที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้คือการไม่ยอมแพ้อัญญาหยิบชิ้นส่วนเล็กๆของเครื่องจักรออกมาให้เด็กๆดูและสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำงานร่วมกันเราไม่มีทางทำสำเร็จได้ถ้าไม่มีคนที่เรารักและไว้ใจอยู่เคียงข้างเด็กชายคนหนึ่งยกมือขึ้นถามแล้วตอนนี้คุณอยากทำอะไรต่อไปไอรีนกับอัญญามองหน้ากันก่อนที่ไอรีนจะตอบด้วยรอยยิ้มตอนนี้เราอยากช่วยให้พวกเธอสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เองในวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังซ่อมแซมกังหันลมในหมู่บ้านไอรีนหยุดและมองอัญญาที่กำลังทำงานด้วยความตั้งใจเธอรู้ไหมว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเรียบง่ายแบบนี้จะทำให้ฉันมีความสุขได้มากขนาดนี้ไอรีนพูดอัญญาหันมามองฉันว่าความสุขมันไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เรามีแต่มันคือเรื่องของคนที่เราอยู่ด้วยมากกว่าไอรีนยิ้มก่อนจะพูดแซวเธอพูดแบบนี้เพราะอยากได้คะแนนโรแมนติกใช่ไหมแน่นอนอัญญาตอบพลางหัวเราะแต่ฉันคิดว่าฉันควรจะได้คะแนนเต็มแล้วนะเธอได้คะแนนเต็มตั้งแต่วันที่เราพบกันแล้วไอรีนพูดพลางจับมืออัญญาไว้ในคืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ใต้แสงดาวในหมู่บ้านเล็กๆไอรีนพูดขึ้นเธอคิดว่าพวกเราจะถูกจดจำยังไงเราอาจจะไม่ถูกจดจำในฐานะฮีโร่หรือผู้ยิ่งใหญ่อัญญาตอบแต่ถ้ามีใครสักคนที่ได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เราทำนั่นก็มากพอแล้วไอรีนพยักหน้าบางทีแสงไฟที่เราสร้างมันอาจไม่ใช่แค่แสงสว่างที่มองเห็นได้แต่มันคือแสงสว่างในใจของคนที่มองเห็นความเป็นไปได้อัญญาหัวเราะเบาๆเธอพูดเหมือนนักปรัชญาเลยนะก็เธอทำให้ฉันคิดแบบนั้นไอรีนตอบพร้อมยิ้มทั้งสองมองดูแสงไฟจากหมู่บ้านที่ส่องสว่างขึ้นมาอย่างอบอุ่นมันอาจไม่ได้เป็นแสงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่เป็นแสงที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักไอรีนและอัญญาที่อยู่ในอ้อมกอดของกันและกันท่ามกลางแสงไฟที่พวกเธอสร้างขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆพวกเธออาจไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนโลกทั้งใบแต่สิ่งที่พวกเธอทำคือการจุดประกายความฝันให้กับคนรุ่นใหม่และพิสูจน์ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างเพื่อตัวเองแต่มันคือสิ่งที่เราแบ่งปันให้ผู้อื่นในวันที่มืดมิดและไร้ทางมัน
ความฝันไกลเกินเอื้อมถึงแต่ฉันเจอเธอในคืนที่ดาวยังพร่างพรายเปลี่ยนทุกสิ่งในหัวใจให้มีแสงนำทางเราฝ่าพายุและความมืดมนมือเธอที่จับไว้ไม่เคยปล่อยไปทุกก้าวที่ยากลำบากเราเดินไปด้วยกันสร้างแสงสว่างในคืนที่ไร้ไฟเพราะแสงที่เราสร้างมันไม่ใช่แค่แสงไฟแต่มันคือแรงใจที่ล้อมรวมทุกความฝันให้โลกที่เคยว่างเปล่าได้เปลี่ยนเป็นความหวังแสงนี้จะส่องไปไม่มีวันดับลงจากชนบทไกลสู่เมืองใหญ่ทุกเครื่องจักรทุกหยดเหงื่อที่เธอให้ไม่ได้สร้างเพียงพลังงานแต่เป็นพลังใจให้คนที่ยังรอคอยแสงนี้ในชีวิตเราฝ่าพายุและความมืดมนมือเธอที่จับไว้ไม่เคยปล่อยไปทุกก้าวที่ยากลำบากเราเดินไปด้วยกันสร้างแสงสว่างในคืนที่ไร้ไฟเพราะแสงที่เราสร้างมันไม่ใช่แค่แสงไฟแต่มันคือแรงใจที่ล้อมรวมทุกความฝันให้โลกที่เคยว่างเปล่าได้เปลี่ยนเป็นความหวังแสงนี้จะส่องไปไม่มีวันดับลงทางข้างหน้าที่ยาวไกลแต่เธออยู่ตรงนี้เป็นดาวในใจและฉันรู้ว่าไม่มีอะไรที่เราจะผ่านไปด้วยกันไม่ได้เพราะแสงที่เราสร้างมันไม่ใช่แค่แสงไฟแต่มันคือแรงใจที่ล้อมรวมทุกความฝันให้โลกที่เคยว่างเปล่าได้เปลี่ยนเป็นความหวังแสงนี้จะส่องไปไม่มีวันดับลงในคืนที่ไร้ทางเราจุดแสงไฟมันไม่ใช่แค่ไฟแต่มันคือหัวใจที่เธอและฉันสร้างขึ้นมาสว่างตลอดไป